สวัสดีค่ะวันนี้แม่บ้านออนไลน์ขอนำเสนอวิธีการออกแบบโลโก้เบเกอรี่ง่ายๆได้ด้วยตนเองไม่ต้องเก่ง Photoshop ก็ทำได้ไปรับชมกันได้เลยค่ะหากต้องการให้แม่บ้านออนไลน์ออกแบบโลโก้สำหรับสินค้าหรือร้านค้าแบบไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะคุณก็สามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แม่บ้านออนไลน์ได้ง่ายๆเพียงกดติดตามกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าฝากกดติดตามสำหรับกำลังใจด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ